สวัสดีค่ะหนูแนนจากร้านสมายทีเซอร์วิสนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะมีงานจากต่างจังหวัดมาทำคลิปแกะกล่องรีวิวมาส่งต้อมให้ดูกันหนึ่งตัวค่ะตัวนี้ส่งมาโดยใช้ขนส่งของเคอรี่นะคะ